ฤดูฝนคงเป็นช่วงโลซีซั่นของสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งแต่ไม่ใช่กับที่นี่ภูสอยดาวหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวหน้าฝนที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความสวยงามและบรรยากาศอันสดชื่นของป่าสนท่ามกลางสายหมอกและทุ่งดอกหงอนนาคที่บานสะพรั่งท้าทายสายฝนอยู่บนเทือกเขาที่กั้นพรมแดนระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวแห่งนี้สวัสดีค่ะเราชื่อสาและนี่คือการเดินทางสู่ภูสอยดาวครั้งแรกในหน้าฝนแต่เดี๋ยวก่อนหากคุณเป็นคนที่ชอบความสะดวกสบายที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคุณเพราะที่นี่ไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกไม่มีห้องพักไม่มีไฟฟ้าไม่มีประปาไม่มีร้านอาหารและสัญญาณโทรศัพท์มีเพียงบางจุดเท่านั้นและการจะเดินขึ้นไปถึงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆมีทางขึ้นจริงๆใช่ไหมเราไม่ได้หลงใช่ไหมGood evening, ladies and gentlemen. Welcome aboard Air on our budget 2200 series. This flight number is FD3115 to Daegu International Airport, Bangkok. เราเริ่มต้นการเดินทางจากหาดใหญ่หลังจากเลิกงานในช่วงเย็นของวันอังคารมุ่งหน้าสู่กรุงเทพมหานครเพื่อไปให้ทันเวลานัดหมายกับรถตู้ที่จะนำเราเดินทางต่อไปยังที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวสำหรับการเดินทางไปยังภูสอยดาวสามารถเดินทางได้หลายวิธีไม่ว่าจะเป็นรถทัวร์จากกรุงเทพไปยังพิษณุโลกแล้วต่อด้วยรถ2แถวไปยังที่ทำการอุทยานหรือจะด้วยรถไฟจากดอนเมืองไปลงสถานีรถไฟพิษณุโลกแล้วต่อด้วยรถ2แถวไปยังที่ทำการอุทยานแห่งชาติหรือจะเป็นรถตู้หารเฉลี่ยของทีมงานพี่จ่ารับจากกรุงเทพส่งตรงถึงที่ทำการอุทยานโดยเราเลือกวิธีเดินทางโดยรถตู้เพราะง่ายและสะดวกดีค่ะเพียง1ชั่วโมง20นาทีเครื่องก็แลนดิ้งสู่สนามบินดอนเมืองเรานั่งรอรถตู้มารับตรงสถานีรถไฟตรงข้ามกับสนามบินดอนเมืองและในเวลา3:10นาทีเราและพี่สาวพร้อมด้วยเพื่อนอีก1คนก็ออกเดินทางสู่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูสอยดาวประมาณ3:30เรามาถึงยังอำเภอชาติตรการจังหวัดพิษณุโลกโดยรถตู้จะแวะจอดตลาดป่าแดงเพื่อให้เราได้ซื้อของและเตรียมเสบียงโดยที่นี่จะมีทั้งตลาดสด7-Eleven และโลตัสขนาดเล็กเนื่องจากด้านบนภูสอยดาวไม่มีร้านขายอาหารดังนั้นนักท่องเที่ยวที่จะขึ้นไปพักค้างคืนจะต้องเตรียมอาหารขึ้นไปเองให้เพียงพอตลอดการเข้าพักจากตลาดป่าแดงมายังที่ทำการอุทยานใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง30นาทีโดยเรามาถึงเกือบ6โมงเช้าซึ่งจะต้องมาลงทะเบียนและจ่ายค่าธรรมเนียมก่อนเข้าอุทยานเราสามารถจองคิวล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชัน QQ ซึ่งจะจำกัดนักท่องเที่ยวที่ขึ้นสู่ลานสนได้300คนต่อวันเท่านั้นสวัสดีค่ะตอนนี้เราก็มาถึงที่อุทยานแห่งชาติภูสอยดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งรถตู้เนี่ยมาส่งตั้งแต่5:30นะคะตอนนี้เนี่ยเราก็จะต้องรอให้ที่ทำการเปิดประมาณ8โมงเช้านะคะแล้วก็รอแพ็คของจ้างลูกหาบนะคะถึงจะเดินขึ้นไปได้นะคะในระหว่างที่เรารอให้ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเปิดเราก็เดินเล่นถ่ายรูปและสำรวจบริเวณรอบๆซึ่งหากใครเดินทางมาถึงก่อนเพื่อรอขึ้นในวันถัดไปก็สามารถมากางเต็นท์นอนได้ที่บริเวณที่ทำการได้ค่ะคือรถตู้คันที่เรามานะคะเมื่อถึงเวลา8โมงเช้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจะเปิดให้เราลงทะเบียนจองคิวจ้างลูกหาบเช่าเต็นท์ถุงนอนหมอนและแผ่นรองนอนซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้หากใครมีเป็นส่วนตัวและนำมาเองได้เราก็แนะนำให้นำมาเองจะดีกว่านะคะซึ่งของทุกอย่างจะเช่าที่ด้านล่างแล้วจ้างลูกหาบนำขึ้นไปส่วนด้านบนจะมีให้เช่าเฉพาะเตาถ่านกาต้มน้ำหม้อถังน้ำขันน้ำและผ้าใบหลังจากได้บัตรคิวแล้วเจ้าหน้าที่จะชั่งน้ำหนักสัมภาระตามบัตรคิวโดยค่าจ้างลูกหาบจะอยู่ที่30บาทต่อกิโลกรัมและต้องจ่ายค่าบัตรติดสัมภาระอีกใบละ5บาทนอกจากนี้ก็จะต้องจ่ายค่ามัดจำขยะอีก200บาทซึ่งจะได้คืนในวันที่เราเอาขยะกลับลงมาด้วย
และยังมีค่าประกันชีวิตอีกคนละ10 บาท หลังจากที่เราจัดการจ้างหาบสัมภาระเสร็จเรียบร้อยแล้วรถตู้พาเรามาส่งยังน้ำตกภูสอยดาวจุดเริ่มต้นของทางขึ้นไปยังลานสนภูสอยดาวซึ่งอยู่ห่างจากที่ทำการอุทยานไปประมาณ2 กิโลเมตรเดี๋ยวก่อนจะเดินขึ้นเราก็แวะหาอะไรกินก่อนนะคะบริเวณทางขึ้นก็จะมีเป็นร้านขายข้าวเป็นเพิงเล็กๆนอกจากร้านขายอาหารซึ่งตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามของน้ำตกภูสอยดาวก็ยังมีอีกร้านค้าหนึ่งขายส้มตำและเครื่องดื่มตั้งอยู่บริเวณทางขึ้นยอดภูสอยดาวซึ่งกลุ่มของเราก็ได้สั่งอาหารมาลองทานในวันที่เรากลับลงมาจากยอดภูสอยดาวหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จเราก็เริ่มเดินขึ้นภูสอยดาวในเวลาประมาณ 10 โมงเช้าซึ่งในการเดินขึ้นไปนั้นเราจะต้องผ่านเนิน5 เนินได้แก่เนินส่งญาติเนินปราบเซียนเนินป่ากอเนินเสือโคร่งและสุดท้ายเนินมรณะเป็นระยะทางทั้งสิ้น 6.5 กิโลเมตรตอนนี้เรากำลังจะเริ่มต้นเดินขึ้นภูสอยดาวนะคะทางเดินในช่วงแรกจะเป็นทางเดินเลียบน้ำตกซึ่งในฤดูฝนทางเดินค่อนข้างลื่นบางจุดมีน้ำไหลผ่านจะต้องใช้ความระมัดระวังและทางเดินบางช่วงก็มีความสูงชันดังนั้นการใช้เทรคกิ้งโพลหรือไม้ค้ำช่วยพยุงเป็นสิ่งจำเป็นที่ควรจะต้องมีในการเดินขึ้นสู่ภูสอยดาวเราให้พี่สาวนำไปก่อนนะคะคือถ้ามันเปียกก็เปียกก่อนเราค่ะไม่ใช่จะมาหาทางอื่นค่ะเละไม่น่าจะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวเล็งก่อนไปทางไหนดีไม่เป็นไรได้อยู่
เราใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงในการเดินจากจุดเริ่มต้นมายังเนินแรกซึ่งก็คือเนินสงญาติก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนตั้งชื่อเนินแต่ก็เหมาะมากค่ะเพราะหลังจากจุดนี้ไปก็จะมีแต่ทางเดินขึ้นที่ชันและชันประมาณว่าถ้ามาส่งญาติก็ให้ญาติไปเถอะส่วนฉันกลับดีกว่านี่ทางเหรอเนี่ยนี่ทางขึ้นจริงๆใช่ไหมเราไม่ได้หลงใช่ไหมอ๋อน้ำเต็มเลยอ่ะเลยเนินส่งญาติมาเราก็จะเจอบันไดอย่างนี้ชันๆนะคะอยู่หลายขั้นเลยค่ะยังไม่หมดอีกถัดจากเนินส่งญาติก็จะเป็นเนินปราบเซียนนี่นะคะเราเดินมาได้ประมาณกี่กิโล 2.5 กิโลเที่ยงพอดีค่ะแต่ว่าผ่านมาได้แค่2เดินเองแต่เราต้องพักกินข้าวเที่ยงก่อนนะคะไม่ใช่ข้าวแซนด์วิชค่ะมื้อเที่ยงเราต้องเตรียมมาเองเพราะว่าระหว่างทางไม่มีร้านอาหารใดๆเลยเดินมาประมาณเกือบ3 ชั่วโมงนะคะยังผ่านไปได้แค่2เนินเองค่ะยังเหลืออีก3เลยเนินปราบเซียนมาเล็กน้อยก็จะเป็นทางราบเดินสบายๆอยู่ประมาณ1 กิโลเมตรนะคะทางเดินเราเริ่มเห็นหมอกแล้วนี่นะคะระหว่างทางเราก็จะเจอหมอกเป็นระยะนะคะสวยมากตรงนี้จะเป็นเนินป่ากอนะคะจะเป็นทางเดินที่ไม่ชันมากแล้วก็เต็มไปด้วยต้นไม้ใหญ่จากเนินป่าก่อก็จะเป็นเนินเสือโคร่งจากจุดนี้ไปจะเริ่มเห็นวิวภูเขามากขึ้นซึ่งเราก็เดินช้าๆแบบไม่เร่งรีบเพราะความสวยงามไม่ได้มีแค่จุดหมายปลายทางเท่านั้นระหว่างทางก็มีความสวยงามให้ชื่นชมแต่เอาจริงๆก็คือเหนื่อยแหละเราเลยเดินไปพักไปเกือบตลอดทางอีก 1.5 กิโลเมตรเราก็จะถึงลานกลางเต็นท์แล้วเนินสุดท้ายแล้วค่ะเนินมรณะแต่ว่าขอนั่งพักเหนื่อยก่อนค่ะโน้นเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปยอดโน้นเนินมรณะ3 สาย
ที่สุดเราก็มาถึงยังลานสนภูสอยดาวที่ความสูง 1,633 เมตร จากระดับน้ำทะเลในเวลา 4 โมงเย็นซึ่งเราใช้เวลาทั้งหมดในการเดินขึ้นมารวม 6 ชั่วโมงจากจุดนี้ไปเราจะต้องเดินต่อไปอีก 500 เมตรก็จะถึงลานกลางเต็นท์บริเวณลานกลางเต็นท์จะมีเพียงอาคารสำนักงานของเจ้าหน้าที่อุทยานที่นี่ไม่มีบ้านพักไม่มีไฟฟ้าไม่มีร้านอาหารลานกลางเต็นท์จะแบ่งเป็นโซนที่มีหลังคาและลานกลางแจ้งสามารถจับจองได้ตามใจชอบแต่ในฤดูฝนเช่นนี้เราก็ขอเลือกโซนที่มีหลังคาน่าจะปลอดภัยดีกว่าค่ะด้านบนจะมีอุปกรณ์ให้เช่าได้แก่เตาถ่านกาต้มน้ำหม้อถังน้ำขันน้ำและผ้าใบซึ่งถังน้ำและขันเป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนจะต้องเช่าเพราะในห้องน้ำไม่มีน้ำใช้เราจะต้องรองน้ำจากแทงที่เจ้าหน้าที่สูบขึ้นมาจากลำธารหรือจะตักเองจากลำธารโดยตรงก็ได้ร้านอาหารเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาหารเนี่ยเราจะต้องเตรียมมาเองทุกอย่างนะคะโดยเราเนี่ยจะซื้อข้าวมาหุงเองนะคะส่วนกับข้าวเนี่ยก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะคะจะมีปลากระป๋องนะคะมีมาม่ามีผักกาดดองแล้วก็มีหอยกระป๋องนะคะก็คือทุกอย่างก็จะเป็นอาหารสำเร็จรูปหมดเลยนะคะมีขนมปังด้วยนอกจากอาหารที่จะต้องเตรียมมาเองแล้วภาชนะทุกอย่างเราก็ต้องเตรียมมาเองส่วนน้ำดื่มเรานำมาคนละ2 ขวดเล็กใช้ดื่มระหว่างเดินทางขึ้นและ1 ขวดใหญ่ใช้เติมน้ำจากตู้กรองน้ำหยอดเหรียญของอุทยานราคา20 บาทต่อครั้งนอกจากนี้ก็สามารถนำน้ำจากลำธารมาต้มดื่มได้เช่นกันนี่เป็นวิธีการจุดไฟนะคะใช้น้ำมันพืชน้ำมันที่เราใช้ทำกับข้าวนี่นะคะ ออกไหมดูไฟแบบนี้ฮะไฟแบบนี้ไม่แล้วถ้าไม่มีไฟเห็นไหมไม่เห็นนี่หรบรรยากาศตอนกลางคืนก็คือจะมืดสนิทนะคะดูเต็นท์รอบๆคือมืดมากไฟมันแรงไงความเหนื่อยล้าจากการเดินทางเมื่อวานบวกกับความหนาวเย็นของอากาศทำให้เราหลับสนิทตลอดคืนและตื่นมาพบกับความสดชื่นของเช้าวันใหม่ที่เต็มไปด้วยหมอกสีขาวโพลนและเสียงหยดน้ำค้างที่ร่วงหล่นลงมาจากใบสนฟังดูคล้ายเสียงฝนตกปรอยๆสวัสดีค่ะ7 โมงเช้าแล้วนะคะอุณหภูมิ20 องศา
ขึ้นนิดนึงแต่เราว่าก็ยังหนาวอยู่ดีค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาดูบรรยากาศโดยรอบนะคะตามมาเลยค่ะ ตอนเช้าดอกหงอนนาคจะยังไม่บานนะคะ แล้วก็จะมีหยดน้ำค้างเนี่ยเกาะอยู่ตรงที่ใต้ดอกนะคะ หลังจากชื่นชมธรรมชาติในยามเช้าตรู่เสร็จแล้ว เราก็กลับมาหุงข้าวและเตรียมอาหาร หลังจากนั้นก็รับประทานอาหารและเตรียมตัว เพื่อออกเดินทางสำรวจบริเวณรอบๆลานสวนภูสอยดาว การเดินเที่ยวบนลานสวนภูสอยดาวจะมีทั้งจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นและจุดชมพระอาทิตย์ตก ซึ่งเราสามารถเดินวนได้รอบ แต่เนื่องจากมีหมอกหนาในตอนเช้าทำให้ไม่สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นได้ เราจึงเริ่มเดินจากจุดชมพระอาทิตย์ตก เพราะเจ้าหน้าที่บอกว่าจุดนี้มีสัญญาณโทรศัพท์ เราจึงเริ่มเดินไปหาสัญญาณโทรศัพท์นั่นเอง จุดนี้นะคะ 4G ชัดเจนค่ะ
เส้นทางเดินเราจะพบกับป่าสน3 ใบและทุ่งดอกหงอนนาคผลิดอกบานสะพรั่งกว้างไกลสุดลูกหูลูกตาซึ่งดอกหงอนนาคจะบานในช่วงฤดูฝนเท่านั้นนอกจากนี้ยอดสูงสุดของภูสอยดาวมีความสูงถึง 2,102 เมตรจากระดับน้ำทะเลซึ่งสูงเป็นอันดับ 4 ของประเทศไทยโดยจะเปิดให้ขึ้นไปพิชิตเฉพาะช่วงฤดูแล้งเท่านั้นบริเวณจุดชมพระอาทิตย์ขึ้นจะเป็นที่ตั้งของหลักเขตแดนไทยลาวโดยภูสอยดาวตั้งอยู่ในพื้นที่รอยต่อระหว่างจังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดพิษณุโลกและยังเป็นแนวเขตระหว่างประเทศไทยและประเทศลาวจึงเรียกได้ว่าพิชิตภูเดียวเที่ยว2 แผ่นดินเราอยู่ที่หลักเขตประเทศไทยลาวนะคะเดี๋ยวเราจะข้ามไปเที่ยวฝั่งลาวกันค่ะหลังจากเดินเที่ยวได้ 2 ชั่วโมงเราก็กลับมายังที่พักตั้งใจว่าจะรับประทานอาหารเที่ยงและพักผ่อนเสียหน่อยแล้วจึงค่อยไปเที่ยวต่อยังน้ำตกสายทิพย์แต่ฝนก็ตกลงมาเสียก่อนเราจึงทำได้เพียงใช้เวลาตลอดช่วงบ่ายอยู่ในเต็นท์เท่านั้นวันนี้เราจะได้กินซุกี้กันนะคะก็คืออันเนี้ยเราสั่งเมื่อวานนะคะตอนที่เราขึ้นมาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเราจะต้องไปสั่งในตอนเช้ารุ่งขึ้นของอีกวันนะคะแล้วเราก็จะได้กินในตอนเย็นนะคะแล้วก็เช่าเตาของอุทยานนะคะพร้อมกับหม้อด้วยค่ะอันนี้เป็นชุดซุกี้นะคะสำหรับทาน4 คนก็จะมีผักกาดให้นะคะแล้วก็ผักบุ้งเห็ดแครอทวุ้นเส้นไส้กรอกเต้าหู้ไข่แล้วก็มีหมูหมักแล้วก็น้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้มซุกี้นะคะ ในวันที่ 3ซึ่งเป็นวันที่เราจะต้องกลับลงจากภูสอยดาวซึ่งฝนก็ได้ตกลงมาตั้งแต่บ่ายเมื่อวานยาวนานมาถึงกระทั่งเช้าวันนี้และแน่นอนว่าเราจะต้องกลับลงไปท่ามกลางสายฝนที่ชุ่มฉ่ำได้เวลากลับแล้วนะคะท่ามกลางสายฝนบ๊ายบายค่ะตอนนี้เป็นเวลา 8:40 นะคะ เป็นวันที่ 3ที่เราจะต้องลงจากภูสอยดาวนะคะ ท่ามกลางบรรยากาศพายุฝนกระหน่ำนะคะ ซึ่งตกมาตั้งแต่เมื่อคืน ไม่ใช่สิ เมื่อวานตอนบ่ายนะคะ ยาวนานมาจนถึงเมื่อคืนแล้วก็กระทั่งเช้านี้ก็ยังไม่ได้หยุดเลยนะคะจะได้ไม่กลัว จะได้เห็นแค่เท้าเราเนี่ยจะได้ไม่ต้องแบบหวาดเสียวว่าข้างล่างมันลึกแค่ไหน4-5 สายนั่นดิโอ้โหตรงนี้เห็นไหมไม่เหรอไม่เชื่อกันเหรอตามสบายเลยใช่ไหม
การเดินทางในฤดูฝนอาจจะต้องพบเจอกับสภาพอากาศที่คาดเดาไม่ได้ แต่เราก็เชื่อว่านักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มายังภูสอยดาวแห่งนี้ ก็เตรียมความพร้อมที่จะเปียกปอนและเผชิญหน้ากับสายฝนที่พร้อมจะตกลงมาทุกเมื่อตามฤดูกาลของมัน ขาลงเราใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงซึ่งน้อยกว่าขาขึ้น และไม่ลืมที่จะคืนไม้ช่วยพยุงไว้หน้าบริเวณทางขึ้นเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่ต้องการจะขึ้นต่อไป